ครับสวัสดีครับมือนี้ผมสิพาพี่น้องไปย่ามมองครับไปหลุ่นเบิงว่ามันสิถึกหรือบ่ถึกครับมองผมใส่ไว้ตั้งแต่หัวแรงเหมือนครับใส่ไว้คืนนึงอันนี้ยามเช้าผมมาย่ามครับพาพี่น้องไปหลุ่นเบิงว่าสิถึกหรือบ่ถึกอย่างไรก็บ่ฮู้หรอกครับเอาไปหลุ่นเบิงครับโอ้ถึกเลยครับนี่ถึกตัวนี้เลยครับนี่สิมานนี่วะนี่ถึกแล้วโอ้ถึกเลยครับถึกแล้วนี่ถึกแล้วครับโอ้มันใหญ่เลยมันถึกปลาโต้งตัวมันใหญ่เลยครับตัวมันใหญ่เลยโอ้นี่ถึกอีกแล้วโอ้มันถึกดีครับถึกอีกแล้วครับเกี่ยวคักโอ้นี่ถึกแล้วครับถึกอีกแล้วปลาหัวแข็งครับปลาเขมรเขาเอื่นว่าเลยกระบารึงถึกดีอยู่นี่ครับถึกแล้วรุ่นนี้ถึกแล้วครับโอ้ถึกดีครับมื้อนี้นี่
นี่ตัวหน่อยเกี่ยวครับเกี่ยวครับเดี๋ยวมันโอ้ถืออีกแล้วถืออีกแล้วจริงนะครับโอ้มันนี่ถึกดีเนาะนี่นี่ตัวใบใหญ่เลยนะโอ้ถึกอีกแล้วครับเกี่ยวคักอีหลีแล้วนะโอ้ถึกสองตัวคู่ลึงเลยครับนี่เด็ดสลัดคู่นึงโอ้นี่อันนี้ปลากระตอบตัวหนึ่ง3 ตัวเลยติดต่อกันเนี่ยครับปลากระตอบโอ้ถึกดีมือนี่ได้ถึกดีครับมือนี่มานครับนี่ปลากระตอบเหม็นก็เอาไตรกันตอบอีก2 ตัวอีกนี่ถึก3 ตัวเป็นคูเลยว่ะครับคูปลาต้มคูหนึ่งตอบอีกตัวหนึ่งเดี่ยวฮะถึงแล้วนี่ตัวนึงอีกเลยมองหางถึงอีกแล้วโอ้มือนี่มันครับมือนี่มันมีปลาหัวแข็งครับปลาเขมรก็ว่าไตรกระบารึ่งนี่ไม่ไข่เลยครับเต็มท้องเลยครับไข่เต็มท้อง
ถึกดีมันโอ้มือนี่ถึกอีกแล้วครับโอ้เกี่ยวครับตัวนอนถึกอีกแล้วครับโอ้นี่มันครับนี่เมื่อคืนฝนตกปลามันหาวเลนถึกดีครับโอ้นี่ถึกอีกแล้วโอ้มือนี่มันครับโอ้เกี่ยวแห้งครับมันละว่านี่โอ้ถึกอีกแล้วอันนี้ปลาเค็งนี่ถึกปลาเค็งอ่ะโอ้ถึกอีกแล้วอันนี้ปลากระตอบปลากระตอบเตรกันตอบโอ้มืดแล้วโอ้ได้หลายครับมื้อนี้ได้หลายมื้อนี้บ่ได้เอาหยังมาใส่คิดว่ามันบ่ถึกเอาไม้ในหอยเอาครับมื้อนี้ยามมองกันแล้วล่ะครับได้บักหลายเลยครับยังอีกตัวหนึงตัวนี้พุ่นเอาไปพุ่นครับนี่ได้บักหลายเลยครับยามมองอันนี้มันฝนตกป้าถึกมองนี่ครับมื้อนี้ก็ยามมองกันแล้วล่ะครับ ถ้าสนใจชอบก็อย่าลืมครับติดตามคลิปใหม่ของผมอีกครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งติดตามผมจะมาใส่อีกครับให้เบิ่งอีกว่ามาลุ้นกันว่าม่วนคักมื้อนี้ครับรับมื้อนี้ขอหยุดติเพียงเท่านี้แหละครับการนาเพิ่งจะได้เบิ่งอีกครับจะมาใส่อีกครับหลายๆครับมันครับ